สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดนะคะสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปอะไรนะเขาเรียกอะไรรูปหน้าผีเหรอช่วงนี้อยู่ในช่วงฮาโลวีนนะคะก็เลยเอาคลิปนี้มาลงซะหน่อยนะคะให้เข้ากับเทศกาลเขานะคะร้อยตกแต่งเป็นพวงกุญแจก็ได้เป็นสร้อยคอก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายเรียบๆง่ายๆค่ะทำไม่ยากนะคะเราใช้เม็ดขนาด4 มิลทำค่ะอันนี้ก็คือเหมือน2 แผ่นแล้วเอามาร้อยประกบกันแค่นั้นเองนะคะใช้ลูกปัด4 มิลสีอะไรบ้างก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะเอ็นใช้เบอร์30ค่ะ35ก็ได้นะคะให้เราตัดเอ็นมา1 เส้นเริ่มต้นค่ะเราจะร้อยแบบนี้ก่อนนะคะใส่4 เม็ดลงมานะคะใส่สีขาวก่อนค่ะตามด้วยสีดำ3แล้วก็สวนลงมาค่ะจะออกมาเป็น4 เม็ดเรียงกันแบบนี้นะต่อไปทางขวา1 เม็ดทางซ้ายใส่2 เม็ดใส่สีอะไรบ้างเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ลงมาค่ะทำเหมือนเดิมค่ะใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะทำขึ้นมาเรื่อยๆก็คือขวา1 เม็ดซ้าย2 เม็ดส่วนเม็ดที่2เทคนิคมีแค่นี้นะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะใส่ตำแหน่งสีให้ตรงตามวิดีโอนะต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราใส่ทางซ้าย3 เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาเอ็นจะอยู่ด้านข้างนะคะตรงนี้แล้วก็ทางซ้ายใส่3 เม็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปค่ะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะซ้ายก็ใส่2 เม็ดสวนลงมานะคะเรากำลังขึ้นแถวที่2นะคะตรงนี้ใส่2 เม็ดสวนลงมาทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะลายนี้เทคนิคก็คือใส่2 เม็ดสวนขวาร้อยสอดเอ็น1ที่เหลือเราแค่ดูว่าวิดีโอใส่เม็ดใส่สีอะไรแค่นั้นเองนะคะอย่าใส่ลูกปัดผิดสีนะคะหรือว่าผิดตำแหน่งนะคะวิดีโอใส่สีอะไรก่อนหลังเราต้องใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ2 เม็ดสวน2 เม็ดสวนเมื่อสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1 เม็ดทุกครั้งทำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะให้เราเช็คดูของเราก่อนนะคะว่าตำแหน่งสีตรงตามวิดีโอหรือเปล่านะคะต่อไปค่ะทางขวาใส่3 เม็ดแล้วให้เราพลิกกลับมาฝั่งนี้นะคะก็คือเราถนัดขวาเพราะฉะนั้นเราจะใช้ทางซ้ายเป็นฝั่งใส่เม็ดนะคะใส่3 เม็ดสีดำสวนลงมาเราจะขึ้นแถวที่3นะคะใส่3 เม็ดอีกครั้งค่ะทางซ้ายแล้วก็สวนลงมาค่ะขวาก็ร้อยสอดเอ็น1ค่ะสเต็ปแรกของการขึ้นแถวใหม่จะใส่3 เม็ดนะคะ
พอถึงตรงนี้เราก็ใส่2 เม็ดแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแถว3ก็จะทำเหมือนแถว2เลยนะคะเพียงแต่ว่าตำแหน่งสีเม็ดใส่ไม่เหมือนกันนะให้เราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะสีดำขาวสีขาวล้วนเขียวแดงใส่สีให้ตรงนะคะแล้วก็แดงเหลืองแล้วก็แดงค่ะข้างละ1ค่ะแล้วก็ส่วนเม็ดทางซ้ายนะคะตรงนี้เช็คดูว่าของเราตรงตามวิดีโอไหมนะคะที่พูดอย่างนี้บ่อยๆเพราะว่าถ้าเราใส่ตำแหน่งสีเม็ดผิดลายจะเพี้ยนเลยนะคะต่อไปค่ะขวาใส่3 เม็ดค่ะเราจะขึ้นแถวที่4นะคะทำเหมือนเดิมค่ะให้เราพลิกกลับมาฝั่งซ้ายนะจะได้ไม่งงนะคะใส่3 เม็ดสวนลงมาสเต็ปที่1แล้วก็ขวา100 สอด N1 ค่ะแถวที่4ก็ทำเหมือนแถว2กับ3เลยนะคะ2 เม็ดสวนลงมาขวาอย่าลืม100 สอด N1 ทุกครั้งที่สวนลงมานะคะวิดีโอไม่ได้ทำให้ดูตรงนี้ต้องขออภัยด้วยค่ะแต่เราต้องสอด N1 เม็ดทุกครั้งนะคะเส้นทางขวาขาวดำขาวจะออกมาแบบนี้นะคะ4 แถวแล้วนะคะตอนนี้ตรงนี้ขวาใส่2 เม็ดสีดำแล้วใช้เส้นทางขวานะ100 สอด N ข้ามไป4 เม็ดเลยค่ะเม็ดที่1เม็ดที่2 3 4ค่ะเราจะย้าย N มาที่เม็ดสีขาวนะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะให้เราร้อยไปที่เม็ดสีขาวนะคะเราก็จะย้าย N มาอยู่ด้านข้างเม็ดสีขาวแบบนี้นะคะเราจะขึ้นแถวที่5ค่ะด้านขวาก็ใส่3 เม็ดแล้วก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ N ฝั่งขวามันก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะสวนลงมาค่ะเพราะว่าเราถนัดขวาเราก็เลยจะพลิกมาทางนี้นะเมื่อสวนลงมาขวา100 สอด N1 ค่ะและใส่2สวนลงมาใส่2ทุกครั้งเลยค่ะใส่2มาเรื่อยๆนะขวาสอด N1 ทุกครั้งนะคะใส่สีให้ตรงตามวิดีโอทำไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะถึงตรงนี้ใส่สีเขียว2 เม็ดแล้วก็มัดเลยอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเราจะทำแบบนี้2 ชิ้นนะคะเมื่อได้2 ชิ้นแล้วเราก็เอามาร้อยประกบกันนะคะก็คือวางเทียบให้มันตรงๆกันแล้วเราก็ใส่1 เม็ด1 เม็ด1 เม็ดไปทุกช่องเลยนะคะเราจะใช้1 เม็ดเป็นตัวเชื่อมนะคะเราจะเริ่มจากสีเขียวตรงนี้ก่อนเส้นทางซ้ายตรงนี้ให้เราใส่1 เม็ดสีเขียวลงมาค่ะแล้วก็ร้อยไปฝั่งตรงข้ามซึ่งมันจะอยู่ตรงข้ามกันให้เราวางให้มันตรงๆกันนะมันจะเรียงกันเป็น3แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่1 เม็ดลงมาค่ะจากนั้นค่ะเส้นทางขวาร้อยไป1เส้นทางซ้ายร้อยไป1 เม็ดนะคะแล้วก็ใส่1 เม็ดลงมาค่ะเมื่อใส่ลงมาขวา100 สอด N1 ซ้าย100 สอด N1 นะคะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะใส่1 เม็ดลงมาที่ว่า1 เม็ดลงมาทุกช่องก็คือแบบนี้นะคะ
สวนลงมาทุกครั้งขวาร้อยสอด N1 ซ้ายร้อยสอด N1 นะทำมาจนสุดแถวเลยค่ะเนี่ยค่ะแถวกลางที่เราเชื่อมไว้เมื่อกี้นะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เมื่อเราพับลงมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะต่อไปที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะคะใส่1 เม็ดไปทุกช่องเลยค่ะสวนลงมาขวาอย่าลืมร้อยสอด N1 ซ้ายก็ร้อยสอด N1 ทุกครั้งนะคะวิดีโอไม่ได้ทำให้ดูต้องขออภัยด้วยค่ะเนี่ยค่ะมันก็จะออกมา3 มุมแล้วนะคะมุมที่4เราก็ทำเหมือนกันค่ะใส่1 เม็ดไปทุกช่องเลยค่ะพอจะจบตรงนี้ร้อยวนไปค่ะร้อยให้เอ็นมาเจอกันแล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆนะคะจากนั้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปในเม็ดนะถ้าเราไม่ดึงปมเข้าไปมันก็จะมองเห็นปมงานก็จะดูไม่ค่อยสวยนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะทำห่วงด้านบนนะคะห่วงด้านบนให้เราใช้เม็ดขนาด2 มิล 3 มิลก็ได้นะคะตัดเอ็นมา1 เส้นยาวสัก40 เส้นนะคะร้อยไปที่เม็ดสีแดงค่ะซึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดีนะคะเม็ดสีแดงจากนั้นให้เราใส่ทางขวา1 เม็ดซ้าย2 เม็ดสวนเม็ดที่2ทางซ้ายก็คือเป็นลายเรียบๆ4ขึ้นไปนะคะตรงนี้ขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดที่2ลงมาแล้วก็ทำแบบเดิมค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะพอได้ความยาวที่ต้องการแล้วให้เราใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยไปที่เม็ดสีแดงนะคะก่อนจะร้อยไปที่เม็ดสีแดงใส่ลงมาก่อน1 เม็ดนะคะทางซ้ายก็เหมือนกันนะคะใส่1 เม็ดก่อนแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีแดงค่ะก็จะได้เป็นห่วงออกมาแบบนี้นะคะต่อไปเอ็นทั้ง2 เส้นให้เราร้อยให้มาเจอกันค่ะร้อยให้เอ็นมาเจอกันตรงมุมนี้แล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆนะคะมัดเสร็จแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นอีกครั้งหนึ่งนะคะร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้แต่เน้นว่าให้ร้อยซิกแซกนะคะร้อยซิกแซกไม่ให้เห็นปมงานก็จะดูสวยกว่านะคะแล้วก็ตัดเอ็นทิ้งไปค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ใส่เป็นพวงกุญแจแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะตกแต่งเป็นสร้อยคอเป็นจี้อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะสีดอกไม้ด้านบนเราใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะลองทำดูนะคะทำไม่ยากนะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมทักเข้าเพจ Facebook ได้ตลอดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ